วัสดีค่ะวันนี้เรามาถักเสื้อต่อดอกหกเหลี่ยมลายเดิมนะคะแต่วันนี้เราจะมาถักเป็นแขนแบบปีกค้างคาวนะคะลายดอกเดิมแพทเทิร์นเดิมวันนี้เราไม่สาธิตวิธีการถักดอกแล้วก็วิธีการต่อดอกให้ดูนะคะแต่จะแนบลิงก์คลิปวิดีโอการถักดอกและการต่อดอกของเสื้อตัวนี้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะไหมที่เราจะใช้ไหมตัวเดิมเลยค่ะ Summer Soft เส้นเบอร์16รหัสสี PM 334ใช้ไหมประมาณ300 กรัมนะคะเข็มที่จะใช้เข็มเบอร์ 1.25 มิลลิเมตรหรือใช้ 1.3 มิลลิเมตรก็ได้ค่ะเรามาดูผังการต่อดอกของเสื้อปีกค้างคาวตัวนี้กันนะคะลักษณะผังการต่อดอกก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้เป็นช่วงคอลำคอนะคะจะมีการถักครึ่งดอกวิธีการถักครึ่งดอกเดี๋ยวแปะลิงก์คลิปสาธิตวิธีการถักไว้ให้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะตรงนี้เป็นช่วงไหล่และแขนเราจะต่อความยาวของแขนจากลำคอไป7 ดอกนะคะส่วนความยาวของลำตัวเราจะนับจากไหล่ลงไป8 ดอกนะคะความยาวของลำตัวเท่ากับ8 ดอก8 แถวนะคะรอบอกเราจะนับแถวล่างสุดนะคะเป็นรอบอกก็คือเสื้อตัวนี้จะใช้ทั้งหมด14 ดอกหน้า7 ดอกหลัง7 ดอกรวมเป็น14 ดอกนะคะรอบแขนเราจะใช้ทั้งหมด7 ดอกนะคะดอกนี้พับครึ่งหน้าหลังใช้ร่วมกันนะคะตรงจุดนี้คือช่วงลำตัวตรงนี้คือใต้วงแขนเราจะต่อแบบนี้นะคะจุดนี้ก็คือจุดพับครึ่งใช้ร่วมกันชิ้นหน้ากับชิ้นหลังการต่อดอกเราจะต่อจากบนลงล่างจากคอลงมาข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะคะต่อเป็นแถวๆลงมาแบบนี้วิธีการคำนวณรอบอกเราจะถักดอกแรกออกมาแล้ววัดขนาดแล้วก็นำไปหารรอบอกก็จะได้จำนวนดอกทั้งหมดของรอบอกที่จะใช้นะคะการปรับเปลี่ยนขนาดของตัวเสื้อในกรณีที่รอบอกเรามากกว่านี้เราจะเพิ่มจำนวนดอกขึ้นนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนขนาดของเส้นไหมให้เป็นเส้นที่มีขนาดใหญ่กว่านี้เราก็จะได้ขนาดของเสื้อที่ใหญ่ขึ้นหรือรอบอกน้อยกว่านี้เราก็จะทำการลดจำนวนดอกลงนะคะเราก็จะได้รอบอกที่เล็กลงถ้าใช้ไหมตามที่ระบุไว้และต่อตามผังนี้ขนาดของตัวเสื้อที่ได้รอบอกจะอยู่ที่40 นิ้วความยาว19 นิ้วความยาวของแขนเสื้อ14 นิ้วและรอบปลายแขน18 นิ้วนะคะเมื่อเราทำการต่อตัวเสื้อให้เป็นรูปร่างแล้วได้ขนาดตัวเสื้อที่เราต้องการแล้วแนะนำให้ทำการเก็บคอเสื้อก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ความยาวของแขนเสื้อจริงๆของเราในคลิปนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเก็บคอเสื้ออีกแบบหนึ่งให้ดูนะคะตรงจุดนี้มันมีความไม่เสมอกันของคอเสื้อนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรับระดับคอเสื้อให้มันเสมอกันให้ดูนะคะในคลิปนี้คอเสื้อของเราด้านหน้าและด้านหลังจะมีความสูงต่ำที่ระดับเท่ากันนะคะเราจะเริ่มเก็บคอเสื้อจากไหล่ก่อนนะคะตรงจุดนี้เลยค่ะจุดที่เราเริ่มเก็บคอตรงนี้มันเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักแค่โซ่3ไปตามแนวคอเสื้อตรงนี้เลยการกะระยะกะให้พอดีนะคะไม่ตึงหรือไม่หย่อนเกินไปขึ้นต้นด้วยโซ่3เลยค่ะแล้ว x ลงตรงจุดนี้เลยนะคะโซ่3อีกครั้ง x ลงตรงนี้ค่ะโซ่3ถักไปรอบๆเลยนะคะจนถึงจุดที่เราจะทำการปรับระดับคอเสื้อนะคะปรับระยะของการถัก x ลงไปให้มันพอดีนะคะก็มาถึงตรงจุดที่เราจะปรับระดับให้มันสูงขึ้นมาเสมอ
กับจุดอื่นๆนะคะตรงนี้โซ่3ก่อนค่ะแล้ว x ลงธรรมดาก่อนถักโซ่3อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เราจะพันหัวเข็ม2ครั้ง3หลักแล้วค่อยรวบห่วงนะคะ1หลักพันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่2พันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่3แล้วรวบเป็นหลักเดียวนะคะต่อไปก็จะเป็นโซ่3แล้วตรงจุดนี้มันลึกหน่อยเราพันหัวเข็ม3ครั้งเลยนะคะลงตรงจุดนี้2หลักนะคะพันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่2พันหัวเข็ม3ครั้งหลักที่3ลงตรงจุดนี้นะคะถัดไปอีกจุดหนึ่งค่ะแต่อย่าเพิ่งรวบห่วงนะคะทำให้ครบ4หลักนะคะ4หลักแล้วรวบห่วงเป็นจุดเดียวนะคะถักโซ่3ตรงจุดนี้จะพันหัวเข็ม2ครั้ง3หลักนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่1หลักที่2พันหัวเข็ม2ครั้งหลักที่3รวบห่วงค่ะตรงจุดต่อไปเราจะถักโซ่3แล้ว x ลงธรรมดาตรงช่วงระหว่างโซ่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็โซ่3ค่ะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะตรงจุดนี้โซ่3แล้วถัก x ลงธรรมดาก่อนตรงจุดนี้โซ่3อีกครั้งพันหัวเข็ม2ครั้ง3หลักนะคะตรงจุดนี้ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะถ้าถึงจุดที่มันต้องปรับระดับตรงจุดนี้ก็จะเป็นพันหัวเข็ม3ครั้ง4หลักนะคะคลิปเป็นคลิปตัดต่อหรือตรงจุดไหนถ้าเร็วไปให้กดหยุดหรือถ้าไม่ทันก็ให้กดย้อนกลับไปดูได้นะคะงานที่เราปรับระดับคอเสื้อแล้วก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะคอเสื้อตรงจุดนี้เป็นเส้นตรงอยู่แล้วเราก็ถักแค่โซ่3ไปตามแนวระดับของคอเสื้อตรงนี้ไปเลยถักแบบที่สาธิตการถักให้ดูไปจนจบแถวเลยนะคะเมื่อถักมาจนครบรอบแล้วเราจะปิดแถวงานแถวนี้เลยนะคะแทงเข็มแล้วควักดึงไหมผ่านมาเลยค่ะแถวต่อไปเราจะเก็บคอด้วยการถักโซ่5นะคะ1 2 3 4 5เราจะข้ามช่องโซ่ไป1ช่องนะคะเราจะถัก x ลงในช่องที่2นี้ค่ะแล้วถักโซ่5อีกครั้งหนึ่งหลักต่อไปเราจะไม่ x ลงระหว่างช่องโซ่นะคะเราจะ x ลงตรงจุดที่เป็นหลักตรงนี้เลยค่ะคือ3ช่องโซ่จะได้2ช่วงลายนะคะหลักต่อไปเราจะข้ามไป1ช่องโซ่แล้วก็ x ลงระหว่างโซ่3ตรงนี้นะคะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะงานที่ได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะเมื่อถักโซ่5จนครบรอบแล้วเราจะมาปิดแถวนี้โดยการถักโซ่2นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงจุดเริ่มต้นตรงจุดเชื่อมตรงนี้ค่ะแล้วก็ปลด2ครั้งนะคะแล้วก็รวบห่วงงานของเราก็จะขึ้นอยู่ตรงจุดกึ่งกลางระหว่างโซ่พอดีสำหรับเสื้อตัวนี้เราจะถักเก็บคอเสื้อด้วยโซ่5จำนวน4แถวนะคะ
ปิดแถวงานด้วยการถักโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มไปตรงจุดเชื่อมต่อตรงจุดนี้นะคะการปิดงานแบบนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทำการเลื่อนห่วงนะคะงานที่เราได้ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะเมื่อถักเก็บคอเสื้อด้วยโซ่5ครบจำนวน4แถวแล้วแถวต่อไปเราจะถักเก็บลายริมคอเสื้อเลยนะคะปิดงานแถวนี้ด้วยการถักโซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมนะคะการถักเก็บคอเสื้อเราต้องดูด้วยนะคะว่าคอเสื้อของเราได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือยังถ้าเกิดว่าคอเสื้อยังกว้างอยู่เราสามารถลดจำนวนโซ่ลงได้นะคะจาก5เป็น4เป็น3จนกว่าจะได้ความกว้างของคอเสื้อที่เราต้องการนะคะลดจำนวนโซ่ลงทีละแถวนะคะแถวนี้เราจะถักเก็บลายริมโดยการถักเอฟหรือพอ1คอพันหัวเข็ม1ครั้งจำนวน8หลักนะคะถักเอฟโดยการแทงเข็มลอดห่วงโซ่ตรงนี้ลงไปเลยนะคะแล้วก็ควักไหมออกมาจำนวน8หลักค่ะถ้าเกิดว่าคอของเรามันแคบไปเราสามารถเพิ่มจำนวนหลักได้นะคะหรือถ้าว่าคอของเรายังกว้างอยู่เราสามารถลดจำนวนหลักของการถักเอฟตรงนี้ลงได้นะคะพอถักเอฟครบ8หลักแล้วเราจะถัก X ลงตรงห่วงโซ่ต่อไปเลยนะคะแล้วก็ถัก F 8หลักตรงห่วงโซ่ถัดไปอีกค่ะสลับกันไปแบบนี้นะคะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะคอเสื้อของเราที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะถักมาจนจบแถวครบรอบแล้วเราปิดชิ้นงานโดยการแทงเข็มควักไหมดึงไหมผ่านนะคะล็อกงานด้วยโซ่1แล้วก็ตัดไหมเผื่อการเก็บปลายไหมด้วยนะคะคอเสื้อที่ถักเก็บลายริมเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะต่อไปเราจะพาไปดูการต่อแขนและลำตัวนะคะอันนี้คือลักษณะของตัวเสื้อที่เราได้ทำการต่อไปแล้วนะคะวางในแนวนอนนะคะตรงนี้เป็นคอเสื้อตรงนี้เป็นไหล่เป็นแขนไล่ระดับลงมาแบบนี้นะคะความยาวของแขนทั้งหมด7ดอกนะคะนับจากหัวไหล่1 2 3 4 5 6 7ดอกค่ะความยาวของลำตัวเราใช้ทั้งหมด8ดอกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ดอก8แถวนะคะความยาวของลำตัวตรงช่วงลำตัวเราจะต่อออกมาแค่1ดอกนะคะจากใต้วงแขนตรงนี้เป็นใต้วงแขนนะคะเราจะต่อกลางออกไปเหมือนปีกค้างคาวค่ะตรงปลายแขนเสื้อเราจะต่อออกไปแค่1ดอก1แถวเท่านั้นนะคะเพราะว่าความยาวของแขนเสื้อเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการต่อใต้วงแขนให้ดูนะคะตรงนี้คือเรายังต่อไม่เสร็จนะคะใต้วงแขนเราจะต่อเฉียงไปแบบนี้นะคะเราจะมาต่อตรงจุดนี้ให้ดูแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นพับครึ่งชิ้นหน้ากับชิ้นหลังใช้ร่วมกันนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ก็พับครึ่งดอกเหมือนกันชิ้นหน้ากับชิ้นหลังใช้ร่วมกันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะตรงจุดนี้คือลำตัวที่เราเชื่อมต่อกันไปแล้วนะคะลำตัวแค่1ดอกตรงจุดนี้เป็นปลายแขนนะคะตรงนี้เป็นพับครึ่งดอกนี้ที่เราเห็นเป็นดอกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราจะถักอีกดอกหนึ่งมาเชื่อมต่อตรงจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะแล้วก็ค่อยไล่เชื่อมต่อไปวนไปแบบนี้นะคะมาสิ้นสุดที่จุดนี้ค่ะด้านนี้เราจะไม่ถักเชื่อมต่อกันนะคะเราจะเว้นไว้ค่ะนี่คือดอกที่เราถักเตรียมไว้แล้วเพื่อที่จะนำมาเชื่อมต่อตรงจุดนี้เชื่อมต่อกันในแถวสุดท้ายของดอกนะคะมุมแรกที่เราจะต่อเราจะถักโซ่1ก่อนแล้วนำชิ้นงานของเราไปคล้องเอาตรงนี้นะคะเกี่ยวเอาตรงนี้
เราจะเชื่อมต่อทั้งหมด6มุมเลยนะคะตรงจุดนี้เอาด้านที่เราไม่โชว์ตัวงานประกบเข้าหากันนะคะสอดเข็มเข้าไประหว่างโซ่3ตรงนี้นะคะควักไหมแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาเลยแล้วก็โซ่1แล้วก็ทำพันหัวเข็ม2ครั้ง4หลักพอถักพันหัวเข็ม2ครั้งครบ4หลักแล้วโซ่1สอดเข็มไปชิ้นงานด้านหลังดึงไหมผ่านโซ่1กลับมาชิ้นงานด้านหน้าถัก X ลงไปโซ่1สอดเข็มไประหว่างโซ่3แล้วก็ดึงไหมผ่านแล้วก็โซ่1สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะตรงมุมนี้เป็นมุมที่พันหัวเข็ม2ครั้ง4หลักนะคะเป็นมุมที่2ที่เราจะเชื่อมต่อสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการต่อดอกของลายนี้เรามีคลิปสาธิตวิธีการต่อดอกของลายนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะกดลิงก์ตามเข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอสาธิตวิธีการต่อดอกแบบคร่าวๆนะคะถ้ามองไม่ออกว่าเราจะต่อตรงจุดไหนให้วางชิ้นงานลงกับพื้นให้เป็นรูปเป็นร่างของแขนก่อนนะคะแล้วมองดูแนวการต่อว่าเราจะต่อไปในทางทิศไหนถ้าเราวางแบบนั้นเราจะมองออกว่าเราจะต่อไปตรงจุดไหนบ้างนะคะดอกนี้เราก็จะถักต่อดอกวนไปแบบนี้นะคะดอกนี้เราจะทำการเชื่อมต่อกันทั้งหมด6มุมนะคะแต่ด้านที่เราจะเชื่อมต่อกันนั้นเราจะเชื่อมต่อกันแค่5ด้านนะคะขอตัดไปมุมที่6ที่เราจะเชื่อมต่อกันเลยนะคะนี่คือมุมสุดท้ายมุมที่6ที่เราจะเชื่อมต่อกับจุดอื่นแล้วนะคะตรงจุดนี้เราจะเหลือด้านสุดท้ายที่ไม่เชื่อมต่อกับจุดไหนเลยนะคะปิดงานได้เลยนะคะตรงจุดนี้งานที่ได้ก็จะออกมาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะตรงด้านนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อก็จะเปิดโล่งไว้แบบนี้นะคะจุดต่อไปที่เราจะเชื่อมต่อก็คือตรงจุดนี้นะคะตรงจุดนี้เราจะพับครึ่งดอกเราจะใช้ร่วมกันชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะพับครึ่งค่ะเราจะเชื่อมต่อมุมนี้เป็นมุมแรกนะคะมุมที่เราจะเชื่อมต่อทั้งหมด6มุมด้านที่เราจะเชื่อมต่อทั้งหมดมี5ด้านด้านสุดท้ายเราจะเว้นช่องไว้เหมือนเดิมนะคะหยิบมุมที่เราจะเชื่อมต่อขึ้นมาเลยค่ะมุมแรกเลยค่ะพลิกงานกลับมาแบบนี้นะคะถักเชื่อมต่องานไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยนะคะจนถึงมุมที่6มุมสุดท้ายเลยเมื่อถักต่อดอกมาจนถึงมุมสุดท้ายที่เราจะทำการเชื่อมต่อดอกแล้วลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะด้านสุดท้ายจะไม่เชื่อมต่อกับจุดไหนเลยนะคะต่อชิ้นงานจนครบรอบแล้วปิดงานได้เลยค่ะลักษณะของงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะดอกต่อไปที่เราจะทำการเชื่อมต่อก็คือดอกนี้นะคะมุมนี้เราจะเชื่อมต่อเป็นมุมแรกนะคะมุมที่2ที่3 4 5และ6เชื่อมต่อทั้งหมด6มุมด้านทั้งหมด5ด้านด้านสุดท้ายไม่ต้องเชื่อมต่อกับจุดไหนเลยค่ะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะและตรงจุดนี้จะเป็นดอกสุดท้ายที่เราทำการเชื่อมต่อนะคะตรงจุดนี้จะเป็นดอกที่เราพับครึ่งนะคะ
ตรงจุดนี้ก็คือจุดใต้วงแขนนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพลิกชิ้นงานให้ดูชัดๆนะคะเราจะต่อมุมนี้เป็นมุมแรกนะคะแล้วก็วนมาแบบนี้การต่อดอกการต่อชิ้นงานเราจะถักต่อแบบทวนเข็มนาฬิกาก็คือวนซ้ายนะคะงานที่เราได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะปลายแขนเสื้อตัวนี้ของเราก็จะได้ประมาณ18นิ้วนะคะก็จะกว้างหน่อยขั้นตอนต่อไปเราจะพาเก็บลายริมชายเสื้อแล้วก็ลายริมแขนเสื้อนะคะเดี๋ยวมาเริ่มที่ลายริมแขนเสื้อก่อนนะคะเราจะเริ่มตรงจุดแรกก็คือจุดปลายแหลมๆตรงนี้นะคะตรงนี้คือ1ช่วงเราจะแบ่งได้2ช่วงลายนะคะเราจะถักเหมือนเดิมกับตัวที่แล้วขึ้นงานตรงมุมนี้ก่อนเลยนะคะเราจะถักเป็นลายพัดเล็กนะคะจำนวน4หลักโดยการพันหัวเข็ม1ครั้งช่วงลายแรกเราจะแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะแล้วพันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข็มแล้วก็ถักเอฟไปตรงจุดนี้นะคะแล้วถักโซ่3ทำหนามเตยโดยการแทงเข็มอ้อมหลักเอฟตรงนี้นะคะแล้วก็ควักแบบนี้ทำจำนวน4หลักนะคะหลักที่2โซ่3ทำหนามเตยทำให้ครบ4หลักเลยนะคะหลักที่3ถักโซ่3ทำหนามเตยแทงเข็มอ้อมหลักควักไหมแล้วก็ปลดค่ะหลักที่4เมื่อได้ครบ4หลักแล้วเราจะถัก x ลงตรงจุดนี้เลยนะคะลายต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะตรงนี้คือช่วงลายที่2นะคะเราจะ x ลงตรงจุดนี้เลยทำพัดเลข4หลักเหมือนเดิมนะคะหรือว่าท่านไหนอยากเก็บลายริมอย่างอื่นก็สามารถทำได้เลยนะคะงานถักโครเชต์เป็นงานที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือดัดแปลงได้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าไอเดียของเราไอเดียที่ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งค่ะสามารถนำไปต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะสำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญขึ้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียของการถักโครเชต์นะคะว่าการต่อดอกที่แตกต่างกันสามารถทำให้เราได้ชิ้นงานที่มีความแตกต่างกันออกไปอีกนะคะลายริมชายเสื้อของเราเมื่อถักเสร็จก็จะได้ออกมาลักษณะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนลายริมชายเสื้อเราจะเพิ่มหลักจาก4หลักเป็น5หลักเราก็จะได้ลายที่ใหญ่ขึ้นกว่าแขนเสื้อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ